การล็อกแบบมีเสียงการล็อกแบบปิดเสียงมันคือการกดนะครับล็อกปิดเสียงเปิดเสียง2นี่คือการกดล็อกทุกอย่างนะครับแล้วกด1 ทีนึงครับปึ๊บมันจะขึ้นเป็นรูปไอคอนนะครับรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกนี่คือล็อกครับแบบมีเสียงถ้ามีคนวิ่งหรือคนสัมผัสอะไรปุ๊บรถมันก็จะร้องนะครับผมถ้าเกิดในกรณีนี้ถ้ามีคนมาโดนต่อเนื่องปุ๊บมันจะแจ้งเตือนกลายเป็น15 วินะครับผมแรกๆมันจะเตือนแค่5 วิแต่ถ้าโดนอีกทีจะเป็น15 วิ15 วิปุ๊บรบกวนคุณเอฟมาดูที่รถต่อแต่ว่าต้องมีคนวิ่งกับรถเรานะครับผมแต่ต่อไปคุณเอฟเกิดจะเข้าไปสถานที่ราชการหรือที่ไหนที่ไม่ต้องการเสียงกระหูนะครับผมแล้วกด1 ทีนึงครับมันจะเป็นรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกนะครับแล้วกด1 ทีครับปึ๊บมันจะเป็นรูปลำโพงขีดค่านี่คือล็อกเหมือนกันครับไอคอนนี้คือล็อกเหมือนกันแต่อยู่ในโหมดปิดเสียงพอคนโดนรถปุ๊บเห็นไหมที่Fที่รถจะมีแค่ไฟกระพริบแต่จะมีเสียงมีสั่นที่รีโมทเหมือนกันนะครับมันถ้ามีเสียงครั้งนึงคือเขาโดนไม่ตั้งใจแต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องมันจะเตือนเกิน2 ครั้งถ้ามีเสียงเกิน2 ครั้งคุณเอฟรบกวนมาดูที่รถหน่อยแต่ว่าต้องมีคนมายุ่งกับรถเราแต่เขาเห็นไหมเกิน2 ครั้งนะแต่ไม่ต้องกลัวครับลูกค้าจะถามว่าถ้าอยู่ในโหมดปิดเสียงเนี่ยถ้าโดนโจรกรรมใช้ไฟเลี้ยวต่อสายตรงหรือใช้ตัวตีบุ๊กเนี่ยมันก็เงียบอย่างนี้เนี่ยก็ขโมยง่ายเนี่ยไม่ใช่ครับนี่กุญแจแท้ๆของคุณเอฟนะครับนี่กุญแจแท้ๆนะครับผมแทงนะครับแทงโดยอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับมันจะตัดให้เป็นเสียงโดยอัตโนมัตินะเพราะมันไม่ยอมสตาร์ทรถไม่ได้พูดง่ายถ้าคุณเอฟได้ล็อกถึงอยู่ในโหมดเปิดเสียงหรือปิดเสียงปลอดภัยแน่นอนมันไม่มีทางลดได้นะครับเดี๋ยวนะครับคนที่ผ่านมาครับต่อไปในกรณีคุณเอฟหาเดียวเข้าง่ายหรือเข้าที่ไหนแล้วเที่ยวที่ไหนแล้วแต่ออกมาหาเราไม่เจอนะครับเราล็อกอยู่ถูกไหมครับเราเดินมาเราหาเราไม่เจอปุ๊บนี่มันไวไปหน่อยเรากด4 ครั้งครับการค้นหารถกด4 ครั้งนะครับเดินตามค้นหารถพอคุณเอฟเจอรถแล้วแต่ยังเดินไม่ถึงรถถูกไหมครับหรือ5 ถึง 10 เมตรกด1ให้เงียบครับกด1ให้เงียบแต่ยังไม่กดล็อกเพราะเรายังเดินไม่ถึงรถพอเราถึงรถแล้วคุณเอฟก็กดล็อกครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะตั้งเป็นระดับค่ามาตรฐานจริงๆแต่มันมีการตั้งค่าตัวตีเนี่ยมันมีทั้งหมด5 ระดับแต่นี้ผมตั้งอยู่ในระดับที่5มันไวนะครับผมจากค่ามาตรฐานจะลงมาที่ระดับที่10นะครับผมถ้าระดับที่5นี่ไวที่สุดที่เราบอกนะครับผมน่าจะเป็นตั้งต่อไป5ที่10แต่เดี๋ยวผมก็ตั้งเดี๋ยวให้จบที่ก่อนตัวนี้มาดูคุณเอฟรบกวนมาดูง่ายนิดนึงในตัวสตาร์ทรถเราจะไม่ทำนะเราก็จะเอามาผมจะหาสายมาเป็นแบบลูกเล่นเปิดไฟหน้ารถบ้างเปิดไฟดีหน้ารถบ้างทุกอย่างคงอยู่ที่รีโมทนะครับผมเวลายกเลิกนะมันจะเป็นรูปสายฟ้าไอคอนขึ้นมานะครับผมเวลาเรายกเลิกปุ๊บเรากด2 ทีเดียวครับโดยไม่ต้องมีกุญแจรถนะอันนี้โดยไม่ต้องมีกุญแจรถที่รถเลยทุกอย่างคุมที่รีโมทหมดกด3 2 ครั้งช้าๆครับเปิดไฟดีเลยนะครับผมแล้วเวลาเรายกเลิกเรากด2 ครับทีเดียวนะครับผมพอให้สายฟ้าหายทุกอย่างระบบก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิมนะครับผมคุณเอฟไม่มีอะไรสงสัยนะครับโอเคครับต่อไปจะเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับลูกค้าในสายงานนะครับที่จะบอกนะครับแต่ยังไม่มีผู้ในคลิปนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ